ก็มาคิดว่า YouTube เทปนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรกันดีทำไมหายใจไม่ออกอ่ะคิดว่าเราจะตายตอนนั้นนะไล่ทำประกันไม่ใช่อ่ะไม่อยากดราม่าเลยอ่ะขอเปลี่ยนร่างได้ไหมฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่ที่ช่องออมสุชานะคะวันนี้ออมนั่งอยู่ที่หน้าบ้านของออมนะคะก็มาคิดว่า YouTube เทปนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องอะไรกันดีแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยถามออมเข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องที่ออมเป็นโรค Panic Disorder นะคะว่าตอนนี้เนี่ยอาการออมเป็นยังไงหรือว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยจะมาแชร์กับเพื่อนๆได้บ้างออมก็เลยอยากจะพูดละกันว่าที่มาที่ไปของการที่ออมเป็นโรค Panic เนี่ยมันมาจากอะไรถือว่าเทปนี้จะได้สาระแล้วก็ได้ความสนุกเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะคือต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าตอนแรกอ่ะคือออมถ่ายละครที่เมืองจีนเยอะมากเรื่องสุดท้ายที่ออมได้ไปถ่ายที่เมืองจีนนั้นเป็นละคร20 กว่าตอนเลยอะค่ะเราก็ต้องพูดภาษาจีนด้วยมันเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่พูดภาษาจีนไม่ได้แต่เราอะอยากจะพูดให้ได้แล้วเราก็ทำได้จริงๆเราสามารถปลอมตัวเป็นคนจีนได้你把我项链还给我你那条项链我早就丢了什么แต่ระหว่างการทำงานตอนนั้นน่ะมันเหมือนว่าเรากดดันตัวเองมากๆเราทั้งนอนน้อยนอนวันละ 2-3 ชั่วโมงสมองทำงานหนักมากๆแล้วหลังจากนั้นนะคะกลับมาเมืองไทยมาอีเวนต์แล้วอยู่หลังเวทีอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบทำไมหายใจไม่ออกอะรู้สึกแบบจะตายแล้วอะวิ่งไปในห้องน้ำไปถอดเสื้อผ้าแล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำเพราะคิดว่าเราจะตายคิดว่าเราจะแบบเป็นสโตรกหรือเปล่าคือเรารู้สึกว่าร่างกายมันผิดปกติมากๆอะหายใจก็ไม่เข้าเหงื่อก็ออกแล้วเราปวดหัวไปหมดแบบเราไม่รู้จะอธิบายยังไงมันแปลกไปมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปเก็บคำถามนี้อยู่ตลอดว่าเราจะเป็นอะไรเราจะตายวันไหนบ้างวะหลังจากนั้นก็ไปญี่ปุ่นเดินไป3 ล้านเป็นลม1 ล้านมันไม่ใช่แบบฟุบลงไปเลยนะแต่มันรู้ตัวว่าร่างกายมันไม่ไหวมันไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้มันก็คือต้องขอแบบที่นั่งแล้วก็แบบคือเราไม่อยากทำอะไรเลยอะนอกจากอยู่เฉยๆแล้วก็แบบอยู่ในห้องแอร์เฉยๆเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรใช่ไหมคะตอนนั้นนะไล่ทำประกันจริงประกันที่ไหนแบบถ้าเราไปตายในต่างประเทศได้บ้างหรือแบบคือเราคิดว่าเผื่อเราไปทำงานต่างประเทศเราไปตายหรือเราไปแบบต้องเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวมันค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมเราก็จะไล่ทำประกันมันเกี่ยวกับอยู่ในต่างประเทศแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วมันไม่มีค่าใช้จ่ายที่แพงอะไรเงี้ยจนกลับมาก็เป็นอีกเป็นที่กองถ่ายทีนี้ก็คือไม่ใช่แล้วล่ะต้องตรวจอย่างละเอียดหมอบอกว่าน้องออมร่างกายปกติมากเลยไม่มีอะไรผิดปกติเลยแล้วก็มันจะเป็นไปได้หรอคะหมอหนูหายใจไม่ออกหนูขอออกซิเจนเลยค่ะหมอบอกว่าออกซิเจนหนูเต็มเลยนะไม่ใช่อ่ะหนูผิดปกติมากเลยแล้วเรารู้สึกแบบเอาจริงเครียดนะรู้สึกว่าแบบเราเหมือนคนโกหกอ่ะมองกับเราว่าเปเปอร์มันไม่ใช่อ่ะแต่ความรู้สึกเรามันเป็นอย่างนั้นอ่ะเรารู้สึกเราเหมือนจะมีใครเชื่อเราไหมถ้าครั้งต่อไปเราเป็นอีกอ่ะคือนึกออกปะมันจะมีใครเชื่อเราไหมว่าแบบเราไม่โอเคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอยู่งั้นอ่ะ2-3 รอบตอนนั้นเราก็กลัวในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนมีแฟนด้วยอะไรด้วยแล้วก็จะรู้สึกว่าคือมันเป็นภาระเขาตลอดว่าเขาจะต้องพาเราไปหาหมอตลอดเวลาแล้วพอไปปุ๊บหมอก็ไม่ได้เป็นอะไรคือมันวนอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันหาคำตอบไม่ได้จริงๆอ่ะนะตอนนั้นอ่ะว่าเราเป็นอะไรคือช่วงที่ทรมานที่สุดของโลกเนี้ยตอนที่เราหาคำตอบไม่ได้เนี่ยแหละว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวว่าจะกระทบความสัมพันธ์ว่าแบบเขาหาว่าเราโกหกหรือเปล่าว่าเราไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่หาคำตอบได้คือพี่แอมเว้ยคือเขาก็ไปอ่านเปเปอร์ของเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันมีคนที่เป็นโรคเนี้ยดาราต่างประเทศอ่ะอย่างเซเลน่าโกเมสหรืออะไรเงี้ยคือเขาเป็นโรคเนี้ยแล้วเขามีอาการแบบออมเลยบอกว่าออมอ่ะน่าจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าก็เลยไปหาหมอที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเวชมันก็คือใช่จริงๆแต่ความที่เรารู้ว่าเราใช่อ่ะจริงๆมันสบายใจนะมันมีคำตอบตรงนั้นแล้วว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะคือร่างกายเราผิดปกติจริงๆจากสารเคมีที่มันผิดปกติอ่ะซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่อ่ะหลังจากนั้นก็คือแบบเราเพิ่งรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวบนโลกนี้ว่ะคนทักมาเยอะมากหรือแบบบางคนก็บอกว่าเอาจริงๆตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราเป็นแต่พอได้ยินว่าพี่ออมเป็นก็เลยคิดว่าหรือเราจะเป็นแบบพี่ออมอะไรเงี้ยเธอรู้สึกว่าเธอเป็นสิ่งนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากจีนหรือว่าก่อนหน้านั้นอีกมันยังไม่รุนแรงถึงขั้นแบบเป็นลมจนเราจะต้องเอาร่างกายเราไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะคือด้วยความที่เราทำงานทุกวันอยู่เมืองไทยก็นอนเวลานึงอยู่เมืองจีนก็นอนเวลานึงไปประเทศนั้นก็นอนอีกเวลานึงอันนี้คือสาเหตุหลักจริงๆของการที่เป็นโรคแพนิคนะคะก็คือการที่นาฬิกาชีวิตเราพังเราพักผ่อนน้อยเราเครียดมากเกินไปแล้วลองสังเกตว่าทำไมโรคนี้ถึงเป็นกับศิลปินหรือว่านักแสดงหลายๆคนก็ไปคุยกับคุณหมอก็บอกว่าออมลองสังเกตนะว่านักแสดงเนี่ยเป็นอาชีพเดียวนะที่ใช้สมองและความรู้สึกในการทำงานตลอดเวลาต้องมีประมาณ15 ชั่วโมง
ที่เราจะต้องร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง เราก็ต้องรู้คิวด้วยนะมันสมองมันคิดตลอดเวลาที่มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก จะมีในแง่ของเทคนิคหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยที่มันจะต้องทำงานผสานกัน แต่เราทำจนเราไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือว่ามันอะไรละมันคือชีวิตเรามันคืออาชีพของเราคุ้นเคยกับมันแหละแต่บางทีธรรมชาติของร่างกายเราไม่ได้คุ้นเคยแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบอยากจะแบบพักบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าออมจำได้ว่าวันแรกที่กินยาออมตื่นมาออมเซลฟี่แบบหน้าสดเพราะรู้สึกมีความสุขมากเลยอะแค่มีร่างกายที่แบบสมบูรณ์อะเฮ้ยแบบมีความสุขมากเลยอะแล้วรู้สึกแบบไม่อยากดราม่าเลยอะ เราก็เรียนรู้ว่าเราอ่ะมีตัวกระตุ้นตรงไหน ก็คือเวลาที่เราเป็นอ่ะเราจะรู้สึกเป็นตอนที่เราอยู่ในจังหวะแบบไหนอะไรเงี้ย มันจะเป็นตอนที่คนเยอะๆต้องเจอสถานการณ์อะไรที่แบบว่าเราคาดเดาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดมีอีกครั้งหนึ่งก็จะต้องไปแบบนั้นอ่ะจะเริ่มไปอีกแล้วหรือถ้าเกิดวันเนี้ยเราไปทำแอคทิวิตี้อะไรแล้วเราใส่ชุดเนี้ยสมมติเราใส่ชุดเนี้ยแล้วเราเป็นพออีกครั้งหนึ่งที่ใส่ชุดตัวเนี้ยเป็นแปลกมาก ใส่ให้ดูหน่อยอยากเห็นเป็นตอน ไม่อยากเป็นตอนนี้ จนหลังๆอ่ะเรียนรู้แล้วที่จะต้องอยู่กับเขาให้ได้แล้วเริ่มมองเป็นเรื่องแบบคอมเมดี้จำเหตุการณ์นั้นได้ไหมกี้ที่แบบเราไปภาคอีสานอ่ะเราไปทำงานขาไปเราต้องนั่งเครื่องบินไปแล้วกี้ก็แยกกับออมแล้วกี้ก็บอกว่าโอเคนะเราต้องนั่งแยกกันกี้จะไปนั่งข้างหลังออมนั่งข้างหน้านะเอายาไหมไม่เป็นไรพี่สบายก็นั่งปุ๊บคาดเข็มขัดหันไปมองข้างผู้โดยสารที่นั่งข้างห้อยคางคกดอง คางคกดองคางคกดอง คือเครื่องกำลังจะแลนด์ขึ้นเว้ยลูกก็ไม่ได้ฮัลโหลกี้ยา เครื่องก็ขึ้นกี้ก็คือไม่ได้แล้วพี่ออมแล้วฉันก็แบบทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ คือสถานการณ์ที่เราลุกจากที่นั่งไม่ได้อะมันบังคับให้เราต้องอยู่กับคางคกดองฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้ว นั่งร้องไห้แบบคนแถวๆนั้นก็คือหันมามองแบบยายนี่เป็นอะไร กลัวค่ะมันกลัวอะไรก็ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลยอ่ะมันรู้สึกว่าที่เราอยู่ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยพาฉันออกไปจากตรงนี้มีอาการกำเริบเวลาแบบกล้องถ่ายอะไรอย่างนี้ไหมคะ มีนะแต่ว่าก็ไม่บ่อยมากค่ะตอนนั้นตุ๊กตาผีตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็น ก็เรารู้สึกแค่ว่าเราไม่โอเคเราขอไปโรงพยาบาล พี่ชายชาติโยดมน่ารักมากอุ้มเราขึ้นรถตู้ไปโรงพยาบาลนะคะอย่างกอง W อ่ะมีเป็นครั้งหนึ่งที่แรงๆมากๆเป็นฉากที่พี่ออมจะต้องถ่ายทั้งวันอ่ะในห้องนอนประมาณ20 กว่าซีนแล้วแบบร่างกายมันโหลดมากๆจนซีนใกล้ๆจบแล้วอะค่ะไม่ไหวแล้วพี่ก็ต้องหิ้วปีก เนี่ยเราแปลกนะเวลาที่เราสมมติเราเป็นตรงไหนอะเราจะไม่กล้าเดินกลับไปตำแหน่งนั้นนะที่เราเป็นอะ คือเรารู้สึกว่าเราก็เป็นภาระนิดนึงอ่ะเพราะว่าเขาก็ต้องเหมือนย้ายไปถ่ายที่อื่นมันมีความรู้สึกนึงขึ้นมาเลยนะไม่อยากอยู่ในร่างนี้แล้ว หนูขอย้ายร่างหนูขอเปลี่ยนร่างได้ไหมเวลาที่เราเป็นอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนต้องมารอเรามันเป็นเงินเป็นทองนะคือเรารู้สึกผิดเองอะเหมือนเขาจ้างเราอะมันก็ต้องคุ้มในการที่เขาจ้างเราเนี่ยหรอปะคะเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าวันหนึ่งเรากลับกลายเป็นตัวถ่วงอะจึกไม่อยากเป็นแบบนี้อารมณ์แบบนั้นแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วนะ รู้แล้วรู้ตัวแล้วอาจจะเป็นหวานน้อง กลับเป็นคอมเมดี้กินเม็ดดีกว่าไหม กินเป็นลูกอมเลย กินเป็นขนมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราปรับตัวกับมันได้แล้วอะออมบอกว่าคนที่เป็นโรคแพนิคนะคะคนใกล้ตัวเนี่ยสำคัญมากๆคนใกล้ตัวของออมอะค่ะต้องปรับตัวกันหมดเลยเขาจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นเนี่ยเขาจะมีการดีลกับเราแบบไหนอย่างเช่นไม่ตกอกตกใจมากเกินไปไม่ทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมออมต้องขอบคุณคนรอบตัวออมมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะดูแลเราอย่างดีที่สุดพยายามที่จะทำให้เราแบบเหมือนสบายใจเวลาที่เราเป็นนะแล้วออมก็รู้สึกว่ามันทำให้ออมหายเร็วนะมันทำให้ออมแบบฉันไม่กลัวที่จะเป็นอยากจะบอกเหมือนกันนะคะทุกอาชีพเหมือนกันว่าเวลาเราทำงานเนี่ยการพักผ่อนก็สำคัญพอๆกับการที่เราทำงานเหมือนกันก็เลยอยากจะแบบบอกหลายๆคนนะคะที่แบบกำลังใช้ชีวิตจนเกินลิมิตของร่างกายอ่ะบางทีเราเอามันกลับคืนมาไม่ได้อ่ะค่ะ #ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ค่ะก็มาถึงขั้นตอนของการรักษาอย่างออมเนี่ยออมก็จะกินยาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อยู่ในช่วงของการปรับลดยาแล้วแต่ว่าแรกๆเนี่ยอาจจะต้องกินไปเรื่อยๆก่อนเพื่อให้แบบยาเนี่ยไปช่วยปรับให้สารเคมีในสมองเราเนี่ยมันทำงานได้อย่างปกตินะคะก็2เนี่ยนอนหลับพักผ่อน
ให้เพียงพอมากๆ3ต้องไม่เครียดออมเนี่ยต้องพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็รู้เท่าทันโลกนะคะให้แบบว่าเวลาที่เราจะเป็นต้องฝึกหายใจอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะหายใจเข้าหายใจออกอะไรเงี้ยคือเราต้องตระหนักรู้ตลอดเวลาว่าถ้ามันมาเนี่ยไม่ตายแน่นอนมันอยู่กับมันได้แล้วอ่ะ มีข้อแนะนำอะไรกับคนที่ลังเลไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ใช่โรคนี้ไหมถ้าแนะนำในฐานะประสบการณ์คนที่เป็นโรคประเภทนี้นะคะก็คือแรกๆอ่ะถ้าคุณรู้สึกแบบเฮ้ยฉันเป็นอะไรใจฉันเต้นหรือว่าเหงื่อฉันแตกหรืออะไรที่แบบเราจะรู้ตัวเองว่าร่างกายเรามันผิดปกติอะค่ะเราก็ต้องไปตรวจหาสาเหตุภายนอกให้เคลียร์ก่อนว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นโรคทางกายภาพจริงๆอย่างเช่นเป็นโรคหัวใจโรคไทรอยด์ที่เราคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องได้ถ้าเราตัดตรงนั้นไปได้หมดเราก็ค่อยมามองหาปัจจัยว่าหรือจะเป็นในเรื่องของทางสมองแล้วก็ไปหาหมอที่ตรงจุดจริงๆให้หมอเขาวินิจฉัยคร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับการแชร์ในเรื่องของการเป็นโรคแพนิคของออมนะแล้วก็อยากจะฝากใครที่แบบว่ามีคนรอบตัวที่เป็นโรคนี้อยากให้ทำความเข้าใจกับเขานะคะพยายามแบบอยู่กับเขาให้ได้แล้วก็เรียนรู้ที่จะแบบทำยังไงให้เขาดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหม ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับโรคแพนิคหรือว่ามีอะไรที่จะอยากถามออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถมาเมนได้แล้วเดี๋ยวออมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ใน YouTube ของเราเนาะงั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรละขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังช่องออมสุชานะคะแล้วเรามาดูกันว่าใน EP หน้าหรือคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรต่อเนาะฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องออมด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายค่ะ